สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านไปชมความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงที่สถานีรถไฟโคกกวดช่วงข้ามสะพานขามทะเลสอเป็นการยกระดับรถไฟความเร็วสูงข้ามสะพานรถไฟนะครับที่อำเภอขามทะเลสอครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับท่านผู้ช่วงสะพานขามทะเลสอครับท่านผู้ชมครับ
ตรงบริเวณสถานีรถไฟโคกกวดครับท่านผู้ชมหน้าไซต์งานตรงนี้มีไซต์งานอยู่หน้าสถานีรถไฟโคกกวดตอนนี้กำลังวางฐานรากอยู่ครับท่านผู้ชมเพื่อทำสะพานรถไฟความเร็วสูงข้ามในส่วนของสะพานขามทะเลสอครับ ค
ครับต้องกราบขอบคุณมากครับที่รับชมรายการของเราโอกาสหน้าเราจะนำคลิปใหม่ๆมานำเสนอท่านครับสวัสดีครับ